สบายดีทุกคน Welcome to our Sunday week weekly training เนาะมื้อ Sunday มื้อนี้พาเลนาก็ตื่นเต้นที่สุดที่ได้มีเกียรติเนาะได้เป็น MC มื้อนี้หาจัดการเองเบิดเลยเป็นทั้ง MC แล้วก็มื้อนี้ก็ตื่นเต้นเพราะมีสาวสวยเนาะที่พาเลนาที่แนะนำคนอื่นก็ขอแนะนำตัวเองเนาะพาเลนาก็เป็นDiamond ใน Volunteers มาปีนี้ปีที่2แล้วเนาะก่อนที่พาลินาหลายๆคนอาจจะบ่ฮู้เนาะถ้ามีคนเบิ่งย้อนหลังหรือบางคนฮู้แล้วก็นั่นเนาะแต่กี้ก็บ่ได้ตั้งใจว่าจะมาทำธุรกิจตัวนี้แค่เป็นคนอ้วนคนนึงอยากจอยก็แค่ไปออเดอร์ product มากินลองใส่เนาะกินไปกินมาใน3เดือนลง30พาวแล้วก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงเนาะอันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของพาเลนาเนาะ just to keep it short มื้อนี้เฮาสิมี3ช่วงเนาะช่วงที่1กับ presentation จากสาวสวยของเฮาเอื้อยเกตเนาะโซนยาจากบอสตันเนาะช่วงที่2ก็มี testimony เป็น guest speaker ของเฮาเพิ่นซื้อไม้เนาะ double diamond ไม้เพิ่นอยู่ในHouston Texas เนาะแล้วช่วงที่3ก็คือquestion answer เนาะถ้าใครมีคำถามหยังก็สามารถถามได้แล้วเฮาก็มี certified double diamond เฮาเพิ่นสิมา close out the meeting as well ว้าว Kiss Coast ก็ joy เฮาเนาะโอเคก็ต่อไปก็ขอยมอบไม้ให้เอื้อยเกตโซญาเลยเนาะโอเค สบายดีทุกคนเป็นทางการอีกเทื่อนึงเนาะสบายดีพอลิน่าให้เกตเปิดเพลงบ่หรือว่าเปิดตอนเอาเลยแหละมีเซอร์ไพรส์ก่อนอื่นก่อนจะเข้าสู่ฟังเพลงเนาะเดี๋ยวนี้เขตมีลิขสิทธิ์เป็นของตัวเองแล้วสำหรับ Valentine's ของพวกเฮาเนาะคนผู้ถ้าว่าผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อยากขอแนะนำตัวอีกว่าเขตสุริยาเนาะชื่อแท้นามสกุลจริงเลยและเขตมีเพลงเป็นอัลบั้มเป็นของตัวเองแต่สำหรับสมาชิกของพวกเฮาก็สามารถฟังได้เนาะเพลงที่เขตจะเอามาใส่ตอนไลฟ์หากก็เฮ็ดแล้วแหละก็เฮ็ดมาออกมาเป็น YouTube อีหยังเรียบร้อยเสี่ยวสิจัดการ YouTube ให้เนาะเฮามาลองมาฟังน้ำกันเลยเนาะก่อนจะเข้าเรื่องพรีเซนต์สินค้าเนาะเขตจะมาเว้าเรื่องสินค้าแต่ว่าอยากให้ฟังเพลงน้ำกันก่อนเนาะกำลังโหลดเพลงเปิดเพลงอยู่โอเคเปิดเพลงให้ฟังเลยเซอร์ไพรส์ฟังเพลงก่อนเป็นสไตล์เย็นๆสบายๆเนาะชัดบ่ชัดเจนบ่เต้นละแม่กัน4คนก็เต้นได้ได้ทุกคนดื่มกันมาดมจากประสบการณ์ดื่มกินมาดมอยากจะบอกทุกคนให้ในสุขภาพบริษัทพาเลนทัสบริการเป็นผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาสบายดีสิวิไลสบายดีสิวิไลมาฟังเพลงของฉันจะแบ่งปันจะที่นาพร้อมจะแบ่งปันคนคนสนใจในความงามมีหลายคนแนะนำกันมาไปหยุดไปยอมเป็นนู้นทดลองเขาพาดีกันเนาะพาดีฟังเพลงกันก่อนจะเข้ามาว่าเรื่องสินค้าเพราะว่าบ่อยากให้เจ็ดบอดเนาะมื้อใดจะเฮียนมา3มื้อพอหอมปากหอมคอหยุดจักหน่อยผู้ฟังสิเอาไว้ให้ YouTube แล้วเรียบร้อยก่อนเนาะอันนี้พอหอมปากหอมคอฉะนั้นก่อนอื่นก่อนเฮาจะเข้าเรื่องสินค้าทุกตัวแค่ก็ขอขอบใจมายัง CEO ของพวกเฮาเนาะที่ว่าเพิ่น
สร้างบริษัทขึ้นมาให้เฮามีโอกาสได้เจอกันทุกๆวันอาทิตย์และทุกวันเนาะเจอกันทุกวันได้มีหมู่มีครูมีพี่มีน้องและมีครอบครัวใหญ่เป็นครอบครัว V Valentine ของพวกเฮาก็ขอบใจทาง CEO ของพวกเฮาก็คือเดฟโจเดนกับจอยจอร์แดนเนาะขอบใจเพิ่นหลายๆแล้วก็ต่อมาก็คือthank you สำหรับผู้นำเนาะขอบใจสำหรับผู้นำพวกเฮาคือจอห์น ฮารัมซาและดรชีแล้วก็เคก็มีโอกาสได้ไปแฮงเอากับเพิ่นในวันหนึ่งอยู่เฮือนนางจันมาแลนเดสเนาะแล้วต่อมาก็คือจูลี่ขอบใจสำหรับข้อมูลทุกอย่างขอบใจสำหรับการsupport เนาะก็คืออัน double diamond ของเฮาจูลี่ต่อมาที่ขาดบ่ได้ก็นี่แหละอันนั้น diamond พอลินาเฮานี่แหละเนาะกับน้องสาวของเฮาก็ขอบใจทุกๆคนเนาะที่ว่าsupport กันทุกๆด้านเลยเนาะแล้วก็ขอบใจไอ้พาวเช่นกันคุณนะแล้วที่สุดท้ายก็คือนี่แหละ direct upline ของเขตเลย direct business partner ต่อเขตเลยคือMonday กับสามีเพิ่นเนาะแล้วเขตจะมาว่าเรื่องว่าเขตยังอยู่ในบริษัทนี้ก็เพราะว่าบริษัทของพวกเรามีองค์ประกอบที่6อย่างที่ว่าสำคัญเนาะองค์ประกอบตัวที่1ก็คือCEO เนาะองค์ประกอบของการตัวที่2ก็คือสินค้ามีคุณภาพที่3ก็คือแผนการตลาดเนาะที่4ก็คือระบบการเรียนการสอนเฮามีการเรียนการสอนออนไลน์โดยที่บ่ต้องออกไปข้างนอกอยู่เฮือนเฮาก็สามารถเรียนสอนกันได้จังซี่นะองค์ประกอบตัวที่5ก็คือมันถึกกับการเวลาและแนวโน้มที่จะธุรกิจของวาเลนไทน์ของเฮาจะเดินไปสู่ความมั่งคั่งได้เขตก็มองเห็นจุดนั้นเช่นกันเนาะคือตัวที่6ก็คือองค์ประกอบตัวที่6ก็คือวัฒนธรรมที่เพิ่นมีความหักแพงความสามัคคีและความช่วยเหลือซึ่งกันและกันวัฒนธรรมของวาเลนไทน์ของพวกเฮาคือเพิ่นอยากสร้างขึ้นมาและให้ทุกคนประสบความสำเร็จเพิ่นแบบอยากเอาไปเพื่อแพร่เนาะอันนี้คือวัฒนธรรมที่ดีงามของคนลาวเฮาอยู่แล้วมีวัฒนธรรมที่ดีงามแล้วเพื่อแพร่จังซี่นะนี่เขาเอิ้นว่าวัฒนธรรมแล้วมีความฮักแพงกันบ่ว่าเฮามาจากที่ใดเป็นคนชนชาติใดก็แล้วแต่ว่าคำว่าวัฒนธรรมแล้วมีความฮักความแพงสร้างความสัมพันธ์ความฮักความแพงที่ดีต่อกันบ่ว่าชาติใดเลยเนาะนี่แหละที่วัฒนธรรมที่เพิ่นพูดถึงเนาะที่เพิ่นเว้าถึงเนาะแล้วก็แค่จะมื้อนี้จะเว้าผ่านๆเนาะเพราะว่าอยากฟังหลายๆเรื่องแค่จะผ่านไปเลยกาแฟของเฮาก็คือที่ฮู้แหละเนาะผู้เข้ามาฟังแล้วอาทิตย์ที่แล้วเขตได้ไปสัมภาษณ์เนาะไปสัมผัสน้องๆคนนึงที่ว่าเพิ่นเคยกินกาแฟเพิ่นเอากาแฟเพิ่นมาเปิดให้เฮากินเนาะก็เลยว่ามาลองเทอร์โมโรสของเฮาก็สุดยอดเดี๋ยวนี้เขตกินแต่เทอร์โมโรสเนาะมันก็เทอร์โมโรก็ช่วยในการเผาผลาญพลังงานและเฮ็ดให้เฮามีอารมณ์ดีเฮ็ดให้เฮาบ่เมื่อยเฮ็ดให้เฮาบ่หิวข้าวแล้วยังช่วยในการควบคุมน้ำหนักของพวกเฮาได้เนาะแล้วต่อมาสำหรับคนที่บ่กินกาแฟก็สามารถกินโกโก้ได้อัตโมโกโก้เตอร์โมโกโก้หรือว่าเซเลมโลสโกโก้อันนี้คุณภาพมันก็เช่นกันคือช่วยในการเผาผลาญไขมันและให้เพิ่มพลังงานให้เฮาและช่วยโปรตีนให้เฮามีอารมณ์ดีให้เฮามีสมาธิช่วยลดความหิวของอาหารเฮาได้แล้วก็ตัวต่อมาก็คือtropical blast เนาะอันนี้ก็คือกินเพื่อให้เฮามีสุขภาพดีให้เฮาเข้าห้องน้ำง่ายเช่นกันได้สำหรับอันนี้เว้าตามที่เขตกินเนาะเขตกินแล้วมันเฮ็ดให้เขตเข้าห้องน้ำและส่วนในบ่ให้เฮาหิวข้าวเพราะมันมีสารอาหารอยู่หั่นเนาะแล้วก็มีเติมโมเพิร์กของพวกเฮาก็กินแค่วันละเม็ดเท่านั้นถ้าผู้ใดอยากลดน้ำหนักกินกาแฟบ่ได้ช่วยในการเผาผลาญก็คือเติมโมเพิร์กแต่ผู้ใดกินอันนี้แล้วกินแค่มื้อละเม็ดเท่านั้นถ้าว่ากินแล้วมีการปวดเก้าเมาหัวให้กินน้ำใส่หลายๆอันนี้เกิดขึ้นกับตัวเขตเองกินน้ำใส่หลายๆเลยกินน้ำใส่จนว่าเฮาเข้าห้องน้ำพุ่นแหละแล้วก็มันก็จะเฮ็ดให้ดีขึ้นและเฮ็ดให้โตเฮาเบาจังซี่น่ะเนาะแล้วต่อมาก็คือฟรีโฟของพวกเฮาก็คือช่วยมีซูเปอร์คอลลาเจนอยู่นี่เนาะเฮ็ดให้ร่างกายเฮากระชับเฮ็ดบ่ให้เฮาหิวแล้วยังช่วยเสริมสร้างเพิ่มโปรตีนให้ร่างกายเฮาได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยเนาะและต่อมาก็คือไฟเบอร์เนาะ
ไฟเบอร์ก็ช่วยในการควบคุมน้ำหนักเส้นกันเนาะและให้เฮารู้สึกว่าเวลาเฮากินนะกิน2 เม็ดบัดเดียวก็ได้กินมื้อละ2 เม็ดกินบัดเดียวก่อนกินข้าวจังซี่นะแล้วมันจะให้เฮารู้สึกว่าอิ่มดนนะช่วยเฮากินหยังก็จะช่วยเฮากินน้อยลงคันผู้อ้วนเนาะคือเฮากินแล้วแบบคือแบบกินรู้สึกอิ่มไว้สินะบ่กินหลายจากค่อยที่กินข้าวเปียกกินเฟอถ้วยใหญ่แล้วก็บ่กินหลายกินแค่กวดเดียวในปัจจุบันก็บ่ได้กินแล้วเพราะว่าในปัจจุบันถือว่ามีความภูมิใจในสุขภาพตัวเองที่เป็นอยู่แล้วก็มีความภูมิใจในการกินสินค้าทุกตัวแล้วก็กินแต่บางตัวเท่านั้นเนาะแล้วก็มาถึงketo creamers เนาะสำหรับซอยในการเผาผลาญเพิ่มให้เผาผลาญไวขึ้นจังซี่นะช่วยรักษาระดับน้ำตาลอยู่ในเลือดและเปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงานช่วยให้ไขมันที่บ่ดีช่วยบำรุงไขมันที่ดีอยู่ในสมองสินะเนาะเฮาสามารถใส่กาแฟตัวใดกินก็ได้สามารถเอาถ้าว่าผู้ใดเอาไปตีใส่หยังกินก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยในการเผาผลาญไวก่อนกาแฟเฮาเนาะเพิ่มจังซี่นะแล้วต่อมาก็คือ 24/7 carb burner 24/7 carb burner ของพวกเฮานี่ก็คือมีสีแดงและสีฟ้าสีแดงก็คือกินกลางเว้นกิน2 เม็ดก่อนกินข้าวเนาะ30 นาทีซะกิน30 นาทีก่อนกินข้าวแล้วมันจะเฮ็ดเฮาแบบกระปี้กระเป๋าจังซี่นะและซอยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่หั่นและซอยให้เฮามีพลังมังสาซอยบ่ให้เฮาอิดเฮาเมื่อยเนาะแล้วสีฟ้าก็คือการกิน2 เม็ดก่อนเฮากินข้าวตอนแลงและเฮ็ดบ่ให้เฮานอนหลับสบายทั้งคืนแล้วเฮาตื่นมาเฮ็ดให้เฮาแบบมีอะไรก็คือ High Burn Egg High Burn Egg นี่เป็นตัวที่ว่าส่วนตัวเคทเองก็ขาดบ่ได้เช่นกันเนาะเพราะมันมีซุปเปอร์คอลลาเจนเนาะเฮาจะเพิ่มคอลลาเจนให้ร่างกายเฮาและเฮ็ดให้เฮานอนหลับสบายถ้าผู้ใดที่ว่ามีปัญหาเรื่องการนอนบ่หลับเนาะก็อยากแนะนำให้กินHigh Burn Egg นี่เลยรับรองเลยกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่านอนหลับสบายทั้งคืนตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าเฮ็ดบ่ให้เฮาเมื่อยแล้วก็แล้วก็ตัวต่อมาก็คือimmune boost นี่ก็เช่นกันแบบร่างกายเฮาต้องการคือทุกมื้อนี่นะทุกคนนี่นะต้องการ immune boost ทุกคนทั่วโลกบ่ได้ว่าผู้ใดผู้หนึ่งคนทั่วโลกถ้าว่าทุกคนกิน immune boost ได้นี่นะก็จะช่วยให้เสริมสร้างภูมิคุ้มกันกับเจ้าให้ภูมิคุ้มกันกับเจ้าดีเนาะแล้วตัวนี้ยังเป็นแบบเพิ่นเฮ็ดมาจากธรรมชาติจังซี่บ่มีสารเคมีปะปนและมีเฮ็ดจากหมากไม้6ชนิดและยังมีวิตามินและแร่ธาตุหลายๆอย่างที่ว่าเฮ็ดให้ร่างกายเฮาแข็งแรงภูมิคุ้มกันถ้าว่าภูมิคุ้มกันเฮาแข็งแรงและพยาธิอันใดเฮาก็บ่ย้านเนาะแล้วที่นี่มาถึงFreewell Max กับ K9 มันคล้ายๆกันเลยแต่ว่า Freewell Max นี่สำหรับคนเนาะแต่ K9 ก็สำหรับหมาจังซี่นะมันคุณภาพก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่าสำหรับของคนนี่เฮาแค่เอามาฉีดใส่ปาก4ฉีดมื้อละ3ครั้งเนาะใส่4ฉีด1 2 3 4จังซี่นะแล้วเฮาก็อมไว้15วินาทีแล้วก็กลืนช่วยในการบรรเทาความอิดความเมื่อยของเฮาผู้ใดมีความอิดความเมื่อยปวดเกาเมาหัวจังซี่นะก็ช่วยนี่เพราะมันเป็นน้ำเลือดน้ำลมเฮาเนาะแล้วโตของหมาก็คือการเฮาฉีดใส่น้ำแล้วเอาให้หมากินแล้วต่อมาก็แม่นenergy drink ของพวกเฮาเนาะ energy drink ก็ช่วยให้เฮามีพลังเวลาเฮาไปหั่นไปนี่เฮาฮู้ว่าเฮาอิดเมื่อยยกตัวอย่างคือเฮาขับรถไกลนี่กิน energy drink ก็คักแล้วดีสุดก็คือพวกที่เพิ่นเป็นนักเรียนนักศึกษาเพิ่นว่าเขตก็เข้าไปเบิ่งรีเสิร์ชได้ตัว energy ของพวกเฮานี่มันบ่คือตัวอื่นจังซี่นะพวกนักเรียนนักศึกษานี่แนะนำให้เขาเจ้ากินเวลาเขาเจ้าไปนั่งเรียนหนังสือนี่เขาเจ้าจะบ่เหงานอนเลยเพราะว่าทดสอบด้วยตัวเองแล้วเนาะแล้วก็มีตัวต่อมาก็มี E3 นี่ก็กินสำหรับคนที่มักออกกำลังกายไปออกกำลังกายมันจะเฮ็ดให้ร่างกายเขาเจ้ากระชับดีขึ้นและเฮ็ดให้เขาเจ้าออกกำลังกายได้ดนมันมี
แร่วิตามินแร่ธาตุหลายอย่างที่ว่าเฮ็ดให้ร่างกายเฮาแข็งแรงเฮ็ดให้แข้งขาก็เจ้าบ่เมื่อยนะการที่ว่าก็เจ้าแล่นเนาะไปแล่นปวดขาอันนี้ทดสอบด้วยตัวเองเว้าเรื่องตัวเองกินเนาะเมื่อก่อนซื้อมากินบ่ทุกโตจังซี่นะแล้วไปออกกําลังกายไปแล่นนี่จากที่ว่าแล่นไปบ่โดนๆบ้านนี่กลับมายังบ่ปวดแข้งได้ถ้าปกตินี่เขตจะเป็นคนปวดแข้งปวดขาแต่กินตัวนี้เข้าไปแล้วไปแล่นนี่รับรองบ่เมื่อยแล้วก็ให้เฮามีพลังมังสาได้ดนแบบออกกําลังกายได้ดนจังซี่นะแล้วตัวต่อมาก็คือมอดีท็อกเนาะมอดีท็อกก็ขาดบ่ได้ทุกๆ3เดือนแค่ต้องเอามากินอยู่แล้วมอดีท็อกเฮาก็กินง่ายๆกินมีแต่เอาใส่กวดน้ำแล้วก็ใส่2 4 drop เนาะ2 drop ไปเต็มเลยใส่แล้วก็สั้นๆแล้วก็กินเนาะกินและมันจะเพิ่มวิตามินซีให้ร่างกายเฮาถึง172เท่าแล้วยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในนี่และยังเสริมสร้างภูมิต้านทานให้เฮาอีกสุดยอดของการดีท็อกได้สุดยอดของการมอดีท็อกเขียนว่าผิดว่าดีท็อกเนาะของบริษัทเฮาคือมอดีท็อกเพราะว่ามันช่วยเพิ่มวิตามินซีให้ร่างกายถึง172เท่าแล้วที่นี่มาถึง NCD ก็เป็นสมุนไพรที่ทำความสะอาดร่างกายเช่นกันที่ว่าแต่ว่าทำความสะอาดร่างกายแบบที่ว่ามันจะล้างสารพิษเคหะต่างๆที่ว่าเวลาเฮาใส่หม้อใส่แห้งอีหยังที่ว่าเฮาพัดอาหารการกินหรือว่า heavy metal เพิ่นเอิ้นว่าเนาะมันจะช่วยในการกำจัดพวกนั้นออกจากร่างกายเฮาอย่างหมดจดเนาะต่อมาก็คือVTAX ของพวกเฮาก็เช่นกันเฮากินตอนแลงเนาะแค่1จอกตอนแลงก่อนนอนเฮ็ดให้เฮานอนหลับสบายแล้วก็เฮ็ดบ่ให้เฮาแบบตื่นมาเฮ็ดบ่ให้เฮาเมื่อยและเฮ็ดให้เฮาเข้าห้องน้ำสบายเลยเฮ็ดให้เบาตนเบาโตเนาะผู้ใดมีปัญหาเรื่องการเข้าห้องน้ำยากก็อยากให้ลองตัวนี้จะช่วยในจุดนั้นต่อมาก็คือ breakthrough ของพวกเฮา breakthrough ของพวกเฮานี่อย่ามองข้ามทุกคนว่าอย่ามองข้ามพยายามแนะนําให้ทุกคนให้ได้กินเพราะว่ามันจะช่วยทำความสะอาดร่างกายเฮาตัวนี้น่ะจะช่วยถ้าว่าร่างกายเฮานี่มีความสะอาดมันจะเฮาล้างทุกๆแค่12มื้อทุกๆ90วันเฮามันจะล้างลำไส้เฮาให้สะอาดอย่างหมดจดนี่มันถ้าว่าลำไส้เฮาสะอาดนี่การที่ว่าเฮาจะเป็นมะเร็งลำไส้นี่นะถ้าเฮาเฮ็ดให้สม่ำเสมอการจะเป็นมะเร็งลำไส้มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ต่ำจังซี่น่ะเนาะคือเฮาอันใดที่ว่ามันทำความสะอาดร่างกายเฮาได้แบบธรรมชาติเฮาก็จะเฮ็ดอันนี้แบบกินง่ายอีกแบบที่ว่ามันมีกล่องน้อยๆเอามาสั่นๆๆใส่น้ำเป็นกล่องแล้วก็กินแค่12วันเช้า12แลง12ก็เท่านั้นเนาะง่ายดีกินง่ายๆเลยแล้วก็มีมาถึงAmalan C กับ Amalan M เนาะคือตัวเอกของเฮาที่ว่าเฮาส่งไปที่ประเทศลาวอันนี้เพิ่นก็ได้ถูกformulate มาจาก2 time Nobel Prize nominee เนาะคือเพิ่นเป็นดร.ที่เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพมาโดยตรงตั้งหลายปีเพิ่นได้รางวัล2ครั้งมา Nobel Prize เนาะ2ครั้งมาแล้วสําหรับAmalan C นี่ก็คือสําหรับคนที่เป็นปัญหาคนที่เป็นเบาหวานซอยมันจะเข้าเฮาจะกินมันเป็นสมุนไพรบ่ได้ปั่วพยาธิใดๆเลยโอเคแต่ว่าจะซอยในการปรับระบบน้ำตาลอยู่ในเลือดเฮาให้อยู่โตจังซี่นะแต่ว่าของเฮานี่จะบ่มียาปั่วพยาธิอันใดเลยแต่เป็นสมุนไพรเสริมสร้างภูมิคุ้มกันถ้าว่าเพิ่นเฮ็ด Emergency ออกมาสําหรับเบาหวานนี่มันก็แค่ maintain เลือดในร่างกายเฮาให้อยู่โตเนาะเพราะว่าเบาหวานนี่คนที่เป็นเบาหวานนี่ถ้าเลือดก็เจ้าอยู่โตก็มีสามารถมีอายุยืนแหละเพราะว่าเวลาเลือดเฮาขึ้นสูงบ่ลงต่ําบ่มันก็อันตรายต่อร่างกายเฮาเนาะแล้วมาถึง Amalan M นี่แหละก็อยู่ในเพลงของเขตเลยเพราะว่า Amalan M สามารถกินได้เด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้แก่แม่ม่านสามารถกินได้เลยกินเช้าเม็ดแลงเม็ดหรือว่าเช้า2แลง2ก็ได้ก่อนกินข้าวตัวนี้น่ะเนาะแล้วแต่สุขภาพผู้เกี่ยวเวลาเฮากิน2เม็ดแล้วก่อนกินข้าวให้สังเกตเบิ่งสุขภาพผู้เกี่ยวเองเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดออกมาในกล่องมันจะมาตรฐานเพิ่นให้กินว่า6เม็ดจังซี่นะเฮาบ่กินขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าเข็ดมากิน6เม็ดแหละเข็ดรู้สึกแบบเป็นสลึงสะเลอเนาะเพราะว่ามันเข้มข้นร่างกายเฮาตัวน้อยฉะนั้นเข็ดกิน20เม็ดแลงเม็ดเท่านั้นให้ adjust ร่างกายของแต่ละคนเอาเฮาบ่ได้จําเป็นว่าต้องกินตามกล่องที่เพิ่นบอกโป๊ะๆจังซี่น่ะเนาะอันนี้ก็มันจะซอยเสริมสร้างทั้งในที่ว่าเฮาขาดหายที่ว่าเฮาบ่ฮู้มีหยังในขาดหายร่างกายเฮามันจะซอยเสริมสร้างจุดนั้นเนาะ
และเฮ็ดมันเป็นวิตามินรวมแล้วเฮ็ดให้เฮาแบบมีสุขภาพที่ดีมีภูมิคุ้มกันที่ดีในร่างกายเฮาเด็กน้อยก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้สำคัญที่สุดก็คือคนที่หากออกจากห้องผ่าตัดมานี่นะมันจะเฮ็ดให้บาดแผลเฮาแบบดีไว้ดีขึ้นไว้ตัวนี้ก็คือเพิ่นเอิ้นว่า missing link เนาะมันจะซอยในจุดนั้นคือสิ่งที่ขาดหายใน missing link ก็หมายความว่าสิ่งที่ขาดหายในร่างกายเฮาสินะแล้วตัวต่อมาก็คือX-less ของพวกเฮา X-less เขตก็ขาดบ่ได้เป็นเพื่อนสนิทเขตมาตั้งแต่เริ่มใช้เนาะตั้งแต่ฮู้จักกันมาเนาะกับเพราะว่าเพิ่นเป็นสารอาหารที่ดีมีสารอาหารถึง12ชนิดด้วยกันสารอาหาร12ชนิดที่ว่าเฮาจะเพิ่มอาหารให้ใบหน้าเฮานี่เฮาจะเพิ่มวิธีใดอันนี้คือผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยเพราะว่าเฮานี่ของเฮานี่ X-less ตัวนี้มันมี75 collagen อยู่หั่นแล้วมันก็ช่วยในการดูดซึมง่ายให้ทุกคนสังเกตได้ว่าเป็นอาหารแท้ๆและดูดซึมง่ายที่สุดเลยเพราะว่าเขตไปซื้อขนาดซื้อตัวแพงสำใดก็อย่าอยู่ในตลาดมาทาแม่นบ่ตื่นเช้ามาเฮาบ่ายเฮารู้สึกอยู่ในหน้าเฮาหมายความว่ามันบ่ดูดซึมแต่ของเฮานี่ดูดซึมได้ใส่ประมาณ3นาทีสังเกตโลดรู้สึกว่าหน้าตึงอยู่ทางในหมายความว่ามันดูดซึมเป็นสารอาหารที่ดีที่รอเลี้ยงผิวหน้าเฮาเพราะว่าผิวหน้าคนมันจะมีอยู่7ชั้นก่อนมันจะดูดซึมเข้าไปมันก็ใช้เวลาเช่นกันเนาะแต่ของเฮาดูดซึมประมาณ3นาทีก็รู้สึกแล้วจังซี่น่ะเนาะต่อมาก็คือมีinstant you ของพวกเฮา instant you ก็ช่วยในการเฮ็ดให้ถงใต้ตาบ่ริ้วรอยบนใบหน้าเฮาจุดใดที่มีริ้วรอยเฮาบ่อยากให้เป็นริ้วรอยเฮาก็เอาไปแปะๆๆใส่วิธีการใส่ให้ใส่น้อยๆแทบๆๆๆใส่แล้วก็หวีเนาะหลังจากเฮาแทบใส่แต่ละจุดที่เฮาต้องการอยากให้มันเด้งมันดึงแล้วก็เฮาก็ไปแทบใส่หลังจากแทบเสร็จแล้วเพื่อบ่อยากให้มันก้ามเองเนาะมันสิตกแห้งเฮาก็หวีแล้วมันจะเข่งไปเลยมันจะเกลี้ยงบางครั้งก็ใส่หลายมันก็เป็นเคิร์ฟเป็นเคปให้มันแห้งเองมันก็บ่งามบ่ละเอียดเนาะพยายาม play with it โอเคแล้วต่อมาก็สินค้าเฮาก็สิ้นสุดลงไปเนาะเขตลืมเว้าเรื่องโอเค next time เพราะว่าเขตยังบ่ได้มาใส่เขตออเดอร์แล้วยังบ่ได้มาเฮามีสินค้าออกมาใหม่สำหรับโลชั่นเนาะสำหรับมี night cream and day cream เขตออเดอร์แล้วแต่ว่าเขตบ่ได้อยู่บ้านเขตมาต่างรัฐแล้วก็เครื่องหั่นอยู่บ้านยังบ่ได้มื้อฮอดบ้านบ่หรือว่ายังบ่ได้มาก็ยังบ่ฮู้เลยก็เลยว่าเอาไว้งวดหน้าเนาะสิมาล้มสู่กันฟังเฮาจะมาต่อเรื่องรายได้เลยคือบริษัทพวกเฮานี่สิ่งที่เขตมากก็คือรายได้มีให้พวกเฮาฮู้เฮาเรียนฮู้แบบชัดเจนที่ว่ารายได้มี8 2ทางด้วยกันจังซี่นะมี2ทางตัวที่1เนาะ2ทางตัวที่1ก็คือ retail commission เฮาจะได้อยู่ 25% เนาะก็คือตามรายได้ก็คือตามแพ็กเกจที่เห็นอยู่ในนี้เนาะตัวที่2ก็คือfast start bonus หมายความว่า fast start bonus ถ้าว่าเฮาเข้ามาแล้วเฮาเอา business partner เข้ามาก็เบิ่งตามแพ็กเกจนี้เลยแต่ละแพ็กเกจว่าเฮาได้โบนัสเท่าใดจังซี่นะก็ได้ตามนี้แต่ว่าตัว200นี่มื้อก่อนบ่มีเนาะเพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็น200แต่ว่าถ้าว่าผู้ใดปลดล็อกแล้วก็ได้ถึง300จังซี่นะรายได้โตที่3นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าlegacy code เนาะมันก็ถ้าว่าเฮาเอาเข้ามาเฮาเข้ามาเฮ็ดธุรกิจปั๊บเฮาซื้อแพ็กเกจใหญ่แล้วเฮาแนะนำคนอีก3คน575เพิ่นก็ได้ปลดล็อกภายในเดือนนั้นเพิ่นปลดล็อกทันทีแล้วคนต่อไปเพิ่นหาต่อมาเพิ่นหามาถ้าเขาเจ้าซื้อ575นาทีก็เจ้าสิได้นาทีเฮาสิได้100เฮาได้200ถ้าว่าเขาเจ้าซื้อแพ็กเกจใหญ่เนาะ 1,199 นาทีเฮาสิได้100เฮาก็ได้300เพราะเฮาปลดล็อกแล้วบ่แล้วก็ต่อมาก็คือตัวทีมPsycho Commission เนาะอันนี้ก็คือเพิ่นเอิ้นว่า BV เนาะ BV ที่ว่าใส่เฮามาสะสมทั้งของเฮาและของทีมงานเนาะมาสะสมกันเป็นBV แล้วเพิ่นก็จ่ายให้เฮาเนาะถ้าผู้ใดอยากเข้าใจเพิ่มเติมก็สามารถถามอัพไลน์ของแต่ละคนได้เนาะแค่จะBV 1ก็ตกเป็นมี$20เนาะ300BV ต่อ1ไซเคิลประมาณนี้เนาะแค่จะเข้าไวๆเลยเพราะว่า I can't wait to listen to our guest speaker anyway มาถึงรายได้ตัวที่5ก็คือ door team matching bonus
โดยที่ matching bonus นี่อันนี้มากสุดยอดเลยเพราะว่าเฮาไปซอยทีมงานเฮาเนาะเฮาจะได้กินgeneration down จะเริ่มจากสาว15 15แล้วก็3 2 1สินะสุดยอดเลยเขตก็มาเบิ่งระบบการของเฮานี่มักตัวนี้แหละหลายสุดมักข้อที่5แล้วก็ข้อที่6ก็มักข้อที่6ก็คือผู้โบนัสเนาะเฮาก็ได้ผู้จังซี่นะเฮาถ้าว่าใน1เดือนแล้วก็เรามาเปิดฟังเงินภายใน1เดือนเนาะถ้าว่าเฮาเอาคนเข้ามาได้575มาซื้อแพ็คเกจ5753คนเฮาก็ได้1แชร์แล้วภายในเดือนนั้นเนาะแล้วแชร์นึงมันก็ตกเป็น average between 200 and 300มัน add up together เนาะเฮาก็ได้เงินหลายทาง add up ใส่กันจังซี่นะแล้วตัวต่อมาก็คือโบนัสค่าโบนัสนี่เพิ่นจะจ่ายให้จากdiamond เท่านั้นแต่ต้องรักษาตำแหน่งไว้เนาะต้องรักษาตำแหน่งให้ได้อย่างน้อย 3-6 เดือนเนาะเพิ่นจึงจ่ายค่าโบนัสให้จังซี่นะค่าโบนัสเริ่มจากตำแหน่ง diamond ขึ้นไปเริ่มจาก400จนฮอด 3,000 เหรียญเนาะแล้วต่อมาก็โบนัสท้ายปีหลังจากพวกเฮามีรายได้72ทางมาแล้วปีนี้เพิ่นยังมาเพิ่มให้คือรายได้ตัวที่8ก็คือรายได้แบบท้ายปีเนาะเพิ่นจะแจกโบนัสท้ายปีถ้าผู้ใดเฮ็ดเวียกผู้นั้นก็จะได้โบนัสเนาะโบนัสจะเริ่มจาก 5,000 50,000 พุ่นแหละสุดยอดบ่บริษัทเฮานี่แบบสุดยอดโบนัสบ่เคยเห็นคนสิได้โบนัส 5,000 สิท่าเบิ่งเนาะแล้วที่นี่เจ้าสบายดีแล้วที่นี่ทางบริษัทเฮาก็มีการท่องเที่ยวถ้าว่าบ่มีไวรัสเข้ามาทางบริษัทเฮามีการท่องเที่ยวทุกปีเนาะแต่ละปีเพิ่นจะมีจัดการท่องเที่ยวแบบไปอยู่ฟรีกินฟรีภายใน1อาทิตย์เลยอยู่ประเทศใดก็อย่าเพิ่นจะซื้อปิยนต์ให้มาเลยแล้วให้เงินช้อปปิ้งอีกแต่ต้องเป็น triple diamond up เนาะฉะนั้นถ้าผู้ใดอยากไปก็อยากไปเที่ยวฟรีน้ำเพิ่นอยากไป enjoy น้ำเพิ่นก็เขตก็พยายามอยู่เช่นกันเนาะแล้วนี่เขตก็จะลาคำลมจะมอบห้องประชุมนี้ให้พอลินาเพราะมีหลายคนจะมาแชร์หลายอย่าง I can't wait จุลี่คือกันจุลี่ก็จะมาแชร์หลายสิ่งหลายอย่างเซอร์ไพรส์บ่ได้ล้มกันเบิดทิศเลยจักเพิ่นไปเอาหยังมาแชร์เนาะฉะนั้นมอบห้องประชุมให้พอลินาเลยเด้อพอลินาเขตขอขอบใจเด้อขอบใจว่าขอให้ทุกคนตบมือให้เกียรติเนาะสุดยอด presentation I really truly love your energy every time เกียรติเรา present เนาะshe always give the best of her เนาะ thank you so much เกียรติเนาะก็ขอบใจเกียรติscare stop scare scream จะก่อนได้เนาะขอบใจเกียรติโอเคอันคนต่อไปที่พลินาสิintroduce เป็น guest speaker ของเฮาเนาะเพิ่นเป็นdouble diamond อยู่ในนี้ใน Houston Texas แล้วพลินาสิขอเปลี่ยนเว้าภาษาอังกฤษเนาะเพื่อว่าเพิ่นเป็นคนเป็นเว้าภาษาอังกฤษเนาะthe next person is going to be our double diamond now here in Houston, Texas. This is the person that I've been following him. This is my second year that before I don't even know him, but I saw him on Facebook through CB Live Facebook, and I've been following his progress. And so blessed and honored to introduce him, and he's going to be our guest speaker. And I know he's going to come in and share his heart out. Mai, are you there with us? You can turn on your microphone. Let me see. Let me unmute you. Can you hear me okay, sister? Yeah, yes. Hi, how are you? Good. All yours. Share your heart with us. Yeah, Sabadi, everybody. To those who don't know me, Mike Castillo from Houston, Texas. I've been with the company for 2 years because my wife started with the company. My wife's a nurse. She's Roseanne. She's a nurse for 15 years. I'm a software engineer for about 20 years. We really didn't expect to be in this company because we're too busy being, parents. We have 2 kids and a dog. It's an accident that we got started to begin with, but how we started is because we let our health go with a busy job
you know, it took us so long to, you know, to get to move to Texas and afford a house here. So, you know, we have to work hard to pay for that. And then also at the same time, take care of the 2 kids. So along that journey, we got unhealthy with our eating, unhealthy with, you know, our lifestyle basically. So we barely had time for each other. We barely know what our kids like because she works nights, I work days. And we have separate knowledge of, you know, our kids are growing up. We partly know some of the things about our kids. We don't know everything. So that's kind of stressful. And, you know, to be in the same household and you don't even know your kids. So we need more time for our kids. But our health was pretty bad too. My wife, after 2 kids, she was 20 pounds overweight. And with me, my health was in trouble. Even though my wife's a nurse, she can't take care of me. I had gout and arthritis attacks, you know, inflamed knees and ankles from being overweight. I was 30 pounds overweight, and I'm only 5'8", and I'm 47. So, and diabetes runs in my family. My A1C was abnormally high. My doctor's always threatening to put me on metformin, and I know that's not going to be good for my liver. So I had a lot of health problems. I had allergies too, high blood pressure. So imagine like we're already stretched out with our jobs, trying to afford, you know, the lifestyle that we have, and then here comes the the bills from, you know, medical copays and deductibles just on my part alone. That's eventually going to drain us, and I know that. And then just the stress of we don't know what to do. But one day, like a breath of fresh air, my wife saw something on social media. It's one of her friends who got healthier. Basically, his name is Archie, he's from California. And on one picture, his before picture, he looks like he was pregnant. You know, he has a belly. And on the after picture, he slimmed down. And we couldn't believe what it was. He said, it's just the weight loss coffee. And back then, 2 years ago, we didn't know that there's such a thing as weight loss coffee. Even though some people don't believe there is such a thing as weight loss coffee. We know there's coffee. We're coffee drinkers. But we were skeptical. We couldn't believe that there's such a thing, but we tried it anyway. And just the first week alone, my wife noticed that, you know, she felt the energy and the good mood, even after a long shift. She had energy to keep going and start talking to people in the morning and be in a good mood. And to me, that's a big difference. And I saw that. And, you know, months later, we kept, you know, losing weight, and we just switched the coffee brand. So we thought, wow, this works. And then, you know, 4 or 5 months later, we both lost a total of 50 pounds. She lost to 20. I lost to 30, and 2 years later, we still managed to keep the weight off, and we have energy to, you know, hang out and spend quality time with each other, with our kids. And the best part is, we really get to share the opportunity with our friends who are unhealthy too, like busy parents, you know, just learning what to do, you know, something new in their life, just changing the habit, and basically earning, you know, those who see that the business, the health business is being caring for themselves and sharing that with other people. They're just learning also that they can share that experience and they can earn just by being basically spokesperson of the products that they already love. So we're customers of our own products, and to be customers of your own product that you also earn is truly amazing. And that's a blessing. Like, yeah, so yeah, I can't believe that, you know, we 2 years ago, we just wanted to get healthy, and then now we're still getting healthier and getting better, but we're also earning. And the good part is, like, my wife and I know it took us over 3 decades to get a combined income of 6 figures. That's how long it took us. But with Valentis alone, when she was doing it alone part-time by herself before I even joined, she was already making 6 figures for, you know, 8 months. She's already hitting, you know, making 6 figures in addition to what we make. So I don't want to make any income claims or brag, but that's just, I want to show the power of the generosity of the company, that someone doing it 1 or 2 hours a day with already a full-time job can make that happen and make that work. And now there are 2 of us that are all in with all our efforts, all the free time that we have outside of our, you know, the jobs that we still love. We can still build this company, Valentis, and use it as a vehicle to, you know, to reach for our dreams in the future and help other couples do the same thing. So, you know, I don't want to talk too much. I don't want to give time for your new teammates to finish signing up with you in the end. So thank you for letting me share my story. And I hope, you know, my health results inspire the people to give the product a try too, and it'll change their life, hopefully. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. That is so inspiring. And
especially, you know, I've been looking at your progress and I see your before and after picture, amazing. And I understand exactly how you feel. And it was like that for me too. When I used to look at myself, I look like I'm a 9-month pregnant. And, you know, thank God to our amazing coffee, it have changed my life. And I know it have changed so many people's life as well. You know, thank you so much. And can I just ask you to share a little bit more about our new product? I saw that you took the new products and the inside, and you also give it to your son. Can you just share a little bit about that? Because we still have time. Absolutely. Yes, absolutely. Yeah. So when I went to the headquarters for a trip to a company, Civline, Denmark, just to meet all the other leaders too and meet the new formulators, I was excited about the new enzyme because my daughter has been taking she's a special needs daughter. She has a mild autism. So with the study research that she's already part of since she was a couple years old with UT, there's already exposure in my family with the digestive enzyme because gut health is brain health. So she's already taking some kind of enzyme that I know it's not as powerful because it's just in a study phase. And with that, I have tried that in a pudding one time to give it to her and it melted the pudding. I'm like, that's weird. That's no good. She's not going to eat this pudding. So years later, here comes our enzyme and probiotic. And I'm like, wow, the pudding test. I did this and I thought there's something wrong. It's really the way it's supposed to work. It breaks it down. So I've seen that pudding with my own eyes. And I'm like, I'm going to have to dump it. She's not going to eat. She's not going to drink pudding. But yeah, so how I gave it to my son is I put it with the same as with the Ambulin. Little background story about Ambulin is I give it to them in a cookie form. So I get a cracker, either use cheese or Nutella or to make it look like an Oreo. So that's how I give it to them. They're not going to take a capsule. There's no way. They're just kids. But they love the flavor. There's no flavor. They love the cheese. They love the chocolate. And it's a cracker. So they eat it like really fast. So when my son saw the relief, he's trying to pronounce it. And I was like, yeah, it's relief. So what is it? I said, well, you know how you eat stuff? It breaks down your food. So you have more energy to play. And so you get the vitamins from the food and you become healthier. And he's like, I want it. So I'm like, all right. So I made him and I uploaded a video of that. I made it the same way I would make it. The Ambulin. I said, put it in a cracker with some this one cookie butter. And he just munched it down. It has no taste. All he's tasting is the cookie butter. And yeah, he's healthy. And my daughter did the same thing. I gave it to her in cheese. She likes cheese. So that's how I give it to the kids. And the first time I took it in South Dakota was after our gathering. I've been eating, like a champ all night and all afternoon. And they said, oh yeah, you can take it after. I already took one that afternoon. And you know how you feel groggy and sleepy after you eat a lot? That's not supposed to happen because the food, you're supposed to break it down and the release of the ATP energy should make you feel alert. That's how it should work. And with me after eating, no, I would get like the food coma, right? But when I took that afternoon, I'm like, I don't feel hungry. And I feel like it's really munching down on my food so I can get the most energy and nutrients out of it. And even at night before bedtime, I also took it. And that morning, when the three of us, me, Siv, and Denmark, we didn't even eat. And we just did our workout. And we had the energy I had the energy from the food to keep up with these young guys. They're like 10 years younger than me. They asked me to do this HIIT exercise. And it's just like, I thought I was going to die, but I had energy. I saw the video. So I did that without breakfast. I only took the enzyme before bed. So whatever food I had in my body, it must have broken it down, given it the energy, given it the nutrients. So when I woke up, I was fine. We didn't eat till about lunchtime before we went on a tour in the headquarters. So it really breaks down what's in your body, like when you have food in there. So I know it works. Awesome. Yeah. Well, thank you again. Thank you so much for sharing your heart with us. Thank you so much. All right, the next person is going to be our double diamond, Sis Julie. She's going to come share. And I saw Dr. She's in the house. I saw Coach Mark, Sip. I saw everybody. So you guys going to share too, okay? We're going to line up. The next person is Sis Julie, then Dr. She. Go ahead, Sis Julie, all yours. Hello everybody สบายดีหมดทุกคนเนาะตอนนี้จูลี่ก็บ่ได้อยู่บ้านคือเก่าออกมาจากลูเมอร์แลนด์แล้วมื้อเช้านี้
แต่ว่าอยู่ตอนนี้อยู่ซานดิเอโกนะแล้วก็ต้องแลนเข้ามา Zoom เพราะว่า excited to share กับหมู่นะตื่นเต้นอยากแชร์กับทีมงานของเฮา family ของเฮาเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่จูลี่ที่ไปลูมเมอร์แลนด์มันก็ดีไปนั่นหนึ่งโอเคดีแน่ใดดีแบบที่ว่าบ่มีอินเทอร์เน็ตบ่มีหยังเลยพาเดียวแบบว่ามีแต่ว่าม่วนล้มกันแบบว่าเอาจิตเอาใจมาล้มกันแล้วก็มาเรียนรู้กันหั่นนะบ่มีบ่มีหยังซับซ้อนแบบที่ว่าอินเทอร์เน็ตบ่มีโทรศัพท์ไม่หยังเลยหั่นนะทุกสิ่งทุกอย่างเฮาวางได้เบิดเลยก็ว่าสิบ่ก็ว่าสิวางโทรศัพท์เฮาได้หรือว่าแล็ปท็อปมันหยังเฮาได้เนาะก็เพราะว่าจำเป็นมันบ่มี reception จักหน่อยเลยหั่นนะก็ยืดตาเบิ่งของผู้นั้นผู้นี้ได้ว่าเขาเจ้ามีอินเทอร์เน็ตบ่แล้วเขาเจ้ามีเซอร์วิสบ่มันหยังหั่นนะแต่ว่ามันก็ม่วนไปแนวใดนิดนึงอีกได้จูลี่ก็ตื่นเต้นแล้วก็ขึ้นหาทีมงานคือกันโอเคเพราะว่าหยังถ้าทีมงานของเฮาได้ไปนํกันนะมันแฮงม่วนแฮงตื่นเต้นมันบ่แม่นแต่ว่าม่วนละโอเคตื่นเต้นหยังตื่นเต้นแบบที่ว่าพวกด็อกเตอร์เพิ่นที่ไปแชร์เรื่องไปแชร์เรื่องเรื่องสินค้าของเฮานะเพิ่นไปแชร์เรื่องแบบว่าเฮาจะเอา business ของเฮานี่ไป to the next level จังได๋หั่นนะแล้วก็ตื่นเต้นที่ว่าเฮามาเรียนรู้หลายคนอยู่ในหั้นอยู่ในทีมงานของไทยกับชอนลูเมอร์เนาะแล้วก็ the rest กับทีมงานของพระเจ้ากับดร. Tim Harrington too but อันนี้เฮาอยู่ห้องคำพูด Valentus ลาวไทยของเฮาเนาะ so Julie จะมาแชร์ว่าภูมิใจขนาดเลยที่ว่า1มากับบ่ฮู้ว่าดร. ชีแท่นของเราน่ะแท่นของเราน่ะเราตั้งแท่นเราเมียนเราแม่นว่าเราไปแต่เว้นนะบ่ฮู้ว่าแม่นแท่นของเราแท้แต่ว่ามีตู้นึงเราเฮ็ดเวียกอยู่นั้นหันคลีนอยู่ในหันล่ะ41 acre มันใหญ่หลาย you know so มีตู้อเมริกาตัวนึงแล้วว่าค่อยซอกว่าดร.ชีใส่ว่าจักเขาบ่ฮู้แต่ว่าค่อยคิดว่าตัวนี้แหละล่ะว่าหั่นนะซอกไปซอกมาแล้วถ้าเจ้าสิไปซอกอยู่ไสแล้วว่าอยู่นี่ล่ะถ้าค่อยอยากให้เจ้าอยู่นี่ถ้าค่อยอยากเบิ่งเจ้าอยู่นี่หั่นนะโซภูมิใจแบบว่าเฮาเข้าไปปั๊บแล้วก็มีคนที่ว่าเอาจิตเอาใจให้เฮาที่ว่าโอเคเข้านิสัยกันละหั่นนะแล้วก็เพิ่นว่าอยากให้อยู่นี่ล่ะthen by accident later on มาเห็นเป็นแท่นของดร. ชีอยู่น้ำหันเลยหั่นน่ะแบบว่า it's meant to be มันเป็น destiny ของเฮาเนาะทีมงานของเฮาเองแบบว่าทีม leader ของเฮาเองหั่นนะthat Julie เลี้ยวไปข้างซ้ายเนาะแท่น2-3อันอยู่กลุ่มนี่หั่นนะแม่นผู้ใดเด้เนาะถึงคูลเลอร์ถึงอาหารถึงไม่หยังอีดับบัดนี้ป้าต้องแม่นพวกศิวิไลบ่ว่าซั่นหั่นนะคิดในใจแล้วก็ล้มน้ำผัวเอ็ดไว้ว่ามันที่แท่นจีนี่นี่มันเป็นของพวกศิวิไลบ่ว่าซั่น and then later on ก็ find out มันของคือเจ้าอลีso ภูมิใจในหลายแบบที่ว่าเฮาอยู่ใกล้ๆกัน and then after that right เขาเจ้าขึ้นมาแล้วก็มาแล้วก็พอดีเพิ่นก็เชิญเนาะขอขอบใจศิวิไลครอบครัวของศิวิไลเนาะหมดทุกคนถึงลูกสาวแล้วถึงเมียแล้วก็ไปแล้วก็มันไผอีก I'm trying to remember ศิวิไล forgive me okay เมียเราลูกสาวเราแล้วก็ Denmark กับลูกเราก็ไปคือกันโอเค and sis Harry กับผัวเราไอ้ตุ้มก็ไปคือกัน so and Sal กับเมียเราก็ไปคือกัน so it was amazing that environment that vibe right กับพาเดียวกันพาเดียวปิ้งซีนปิ้งหยังศิวิไลกันกับfamily ของเราก็เขาเจ้าปิ้งฮอทดอกปิ้งเบคอนเฮาก็แบบว่านั่งฟิงไฟเนาะนั่งพิงไฟแล้วก็ล้มกันปิ้งซีนกินแล้วก็เอื้อยเอ้ยของศิวิไลซิสแฮรี่กับตุ้มเขาเจ้าไปซานดิเอโกแล้วเขาเจ้าก็เอาอาหารนำtheir sister เอามาปั่นกันกินตำหุ่งไม่หยังแบบลาวๆเลยล่ะ yes oh my god ภูมิใจขนาด that's one exciting thing ที่ว่าเฮามีครอบครัวที่ว่าอยู่ในธุรกิจตัวนี้นำกันที่ว่าเฮาบ่แม่นจะว่าพยายามเฮ็ดแต่ธุรกิจมันบ่เฮาต้องแบ่งเวลาเป็นที่ว่าม่วนเป็นสามัคคีกันนอนล้มกันฮักแพงกันสิมาตะแจได้อยู่ไสก็อย่าเฮียนฮู้กันล้มกันหั่นน่ะ it was very warming that night ก็มีพาเดียวกินเหล้าน้อยนึงyou know ก็พอจิบๆจับๆหั่นน่ะพอซึมๆล้มกัน and it was fun that night ที่ว่าเฮาฮู้เนาะแต่ว่าตื่นเต้นใดๆก็ได้มีโอกาสมาล้มกันอีกคือกันหั่นนะ so ขอบใจเนาะคุณระบุ family เนาะ okay
and also คือว่าดร.ชีแล้วก็มานั่งล้มน้ำเฮาแล้วก็มานั่งเล่นน้ำเฮามานั่งกินเบียร์น้ำกันหน่อยนึงกินเหล้าน้ำกันหน่อยนึงแล้วก็มากินปิ้งซีนปิ้งอย่างตำฮอกมะฮุงอย่างแล้วก็กินน้ำเฮาเบิดแล้วก็แบบคือลาวๆน้ำเฮาเลยหั่นนะแบบเราบ่ถือโตเราเนาะถ้าว่าเราเป็นด็อกเตอร์เป็นหยังแล้วก็ยังมาแบบว่าฮักแพงกันแบบที่ว่าไอ้น้องกันแล้วก็จูลี่ก็ภูมิใจแบบกับลาวกับอันจูลี่นี่แบบแต่ว่าหยอกกันเว้าให้กันเว้าหยอกกันแบบคือน้องเลยหั่นนะคือแบบบาดีแล้วบ่ถือโตเราหั่นนะตัวนี้เฮาคุณว่าแบบว่านับถือเราแท้ไดนับถือเราแท้ๆแล้วก็นำมานั่งเล่นลมน้ำเฮาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะก็คืออยากให้ทุกคนรู้ว่าความนับถือของเราความเราหักแพงเฮาเนาะเรานับถือหมดเฮาหั่นน่ะยิ่งใหญ่เฮาใดแล้วก็บ่ได้ติว่าทางใดกลุ่มใดแต่ว่าเราให้เกียรติเฮาโอเคให้เกียรติเฮาทีมเฮาแล้วก็ให้เกียรติทีมของfamily ของซีเวลไลท์คือกันที่ว่าเราบ่ถือโตเราอย่างเลยหั่นนะโอเคทุกคนต้องภูมิใจตัวนี้แล้วก็แบบรับผิดชอบแล้วว่าเราเป็นคนดีตัวนี้ and another thing is not Saturday มาก็หลายด็อกเตอร์เพิ่นมาเว้า information เรื่องให้เฮาฟังเนาะ Yes, can you speak English Dr. Chi เพิ่นเว้าหยอก but I don't understand a word Dr. Chi Dr. Chi I say I hate you okay No because we have a lot of from civilized team กับพวกไม่พวกอย่าง yeah so I'll shorten it up real quick so Dr. Chi I just want to sum it up you see it all you were there with all of us I said that you know you how would I put this in word you know like you're very humble and you're very great that you know like you don't care what it is whatever it is you came and sat down and you drank with us you ate a papaya salad you know like we're like brother and sisters so basically we love you and truly respect you and I did mention to our team that you know you're one of the best leader that we do need to respect and look up to and we are very blessed if I say that it might not be 100% translation Dr. Chi but it's very close okay and I think you can tell from the tone of my voice as well. So, Doc, thank you very much, and we appreciate that. And also, like I mentioned, Denmark, Siv, I mentioned about Siv's family where we had a barbecue. Denmark, you hear, you know that, that's exactly what we did. We sat around the fireplace and we barbecue, we ate papaya salad, we drink. We're just like family. So I was telling them that it wasn't just fun. You know, and it wasn't just a business, but fun as well when we have the time to have fun. And it was give us more time to get to know each other as well during that event, right? We are family. Yes, Dr. Chi, we are family. That's exactly what it is. And very humble and blessed and grateful to be surrounded with this Kunbalut's family as well. Very blessed and grateful that they brought some food and we just sat and talked and enjoy. So also วันเสาร์เนาะที่ว่า all the doctor and all พวกเจ้ามาเฮ็ด testimony มาแบ่งปันความรู้ที่ว่าit's a new level. It's a new game plan, you guys. Julie, next week, not Julie, จะมาเว้าเพราะว่า next week Julie จะเข้ามาเป็น presentation แต่ว่า Julie จะ share more เรื่องที่ว่าเพิ่นมา share ให้เฮามื้อวันเสาร์มื้อวานนี้หั่นที่ว่าเฮาจะปรับแบบแปลงจังใดที่ว่ามันจะbusiness ของเฮานี่มันจะgrow แล้วบัดเฮาเชิญคนเข้ามาฟัง Zoom บ่หรือว่าบัดเฮาเชิญคนเข้าไปevent อยู่แต่ละรัฐนะ we have a new game plan as well that we're going to go over that ทิศหน้า Julie สิเข้าไป detail ตอนนั้น okay so เพิ่นมาเรียนมาแล้วก็ bless ขอบใจเนาะTy and Sean Loomer ที่เขาเจ้าdeep in their heart เขาเจ้ามาสอนเฮาหั่นนะแล้วว่าเพิ่นมาแบ่งปันความรู้ให้เฮาหั่นนะที่ว่าเฮาเอาไปแบ่งปันให้คนใดมีสามารถแล้วก็เพิ่นก็บอกว่าถ้าว่าเฮาจะต้องการเพิ่นหั่นนะเฮาก็ล้มน้ำเพิ่นได้เว้าน้ำเพิ่นได้ถามน้ำเพิ่นได้ถ้าว่าผู้ใดอยากรู้หยังก็อยากติดต่อหยังก็บัดเราเฮาจังเว้ากันอีกแต่ว่า Julie มา share มา tease แล้วก็มา create curiosity ให้ทีมงานเฮาจักหน่อยเนาะถ้าว่าแล้วก็เฮาก็ตะเว้ากันไปร่วมกันไปแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นสอนมาหั่นน่ะมันเฮาก็ภูมิใจ
เพิ่นก็เฮาไปนะเพิ่นก็แบบว่าเพิ่นก็มีของแถมให้เฮาอีกบ่แม่นว่าไปละล่าโอเคเพิ่นก็เอาของแถมมาให้แต่ว่าจูลี่สิทีหน่อยนึงเนาะวันตัวนี้นี่จูลี่ซื้อเอาที่ว่าเจ็บบ่าเจ็บหลังนี่นะเฮาขูดซะทั้งหลังหั่นน่ะมีแฮงลองแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ให้นำแพ็คเกจของเพิ่นหั่นเพิ่นก็ให้แบบที่ว่าทีเชิ้ตแม่นหยังคือกันหั่นนะมันบ่แม่นแต่ว่าเฮาเข้าไปละล่าเพิ่นก็มีของให้ของแถมแล้วก็มีหลายคนที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดสินค้าที่ว่ามันเป็น natural หั่นนะมันเป็นกลุ่มเขาเจ้าละทีมของเขาเจ้าเองที่ว่าเขาเจ้าเป็น family คือกันได้เมียดร. ทิมก็ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ในเฮือนพุ่นหั่นน่ะซอยกันแบบเขาเจ้าแบบ very humble very แบบที่ว่า loving เบิดทุกคนหั่นน่ะI wish that all you guys are there เนาะไปฟังไปเห็นหั่นน่ะภูมิใจได้ภูมิใจที่ว่าโอ้เฮาได้เข้ามาที่กลุ่มที่ว่าเพิ่นจะพาให้เฮามีความรู้เติบโตที่ว่าเฮาไปแบ่งปันให้คนอื่น more โอเค1มา2มาเพิ่นเฮ็ดให้แบบอย่างให้เฮาว่าเฮาพอควรฮักแพงกันนับถือกัน no matter where we at or who we are หั่นน่ะหรือว่า any level you're at หั่นน่ะแต่ว่าบ่มี judgment ตัวนี้เลยแต่ว่าโอเค you know เฮามาเรียนนำกันเฮามาซอยกันหั่นน่ะ so a lot of things that Julie อยากแชร์แต่ว่า Julie สิปล่อยให้ศิวไล family share คือกันเพราะว่าI'm going to leave this until next week. I'm going to share with all you guys again, okay? Make you guys curious and get excited right now that what we're going to be planning to, we're going to be doing next week. I will share more now with pictures and video as well. That's it now, okay? So เก็บเมียนแต่ว่าอย่าลืมพาเดี๋ยวเข้ามา next week as well. So I'm going to let this go back to Sis Paulina and we're going to have some of our like that maybe Denmark or Silverlight would want to give us a few words to share. But again, ขอบใจคุณลูบุต family ขอบใจ everybody Tylene and Sean Loomer Dr. Chi John Ramza everybody แต่ไป share นำหมดเฮาเนาะก็คือว่า you guys we are at the best time at the best place right now ให้ภูมิใจ only thing is เฮาต้องพยายามมาเรียนรู้นำกันแล้วก็ซอยกันไป that's it okay Thank you ขอบใจหลายๆขอบใจอุจุลี for share เนาะทุกคนตบมือให้อุจุลีแน่และคนต่อไปก็คือดร. Chi พร้อมแล้วบ่เว้าลาวให้เพิ่นเข้าใจบ่เนาะ Dr. Chi you are next come on now you cannot hide from me All I know is I'm smoking this joint no seriously it was one of the most amazing weekends and again thank you to Siv and Hattie and everybody. If they didn't bring food, I would be hunting for food. Just kidding. No, it was a great weekend. You know, we had good. We had we got a taste of you know what raw meal is all about, and it was actually good. Feel good about it. It's healthy and honestly true. It takes it's gonna be an adjustment for myself and for other people. But you know what? It's not difficult. I posted the raw 30-day meal. It's not that bad. I mean, I drink the lemon water every day. I don't drink just 32 ounce. I drink like, I think 80 ounce of lemon water every day. So it's not something new to me. And then just, I drink I do smoothies all the time. So it's just a little bit more adjustments, right? Eating more green, less meat, less, things like that. But I'll tell you this, the event was incredible because, we heard about how this patented how this thing works, and it's incredible in what it does, incredible in the absorption, right? The absorption is 100% absorption, and that's been verified by 2 different laboratories. Okay, it's not just someone saying it; it's 2 laboratories saying that. But we on our label it would say just about 90% because we want to be conservative. But we saw people who were giving this. Actually, what the best example I see is beside that was demoed, and Stephanie Haremza, John's daughter, had a migraine, and immediately Sean gave her this couple sprays, and I'll tell you, she said within 10 seconds her migraine is gone. And that's the power of what this does. We're not making any medical claims at all whatsoever, but just imagine what this can do for people. And what's even more impressive is Sean says that this incredible product we're going to have available very soon. It's all done. The labels are done. It's going to be just a matter of days, weeks. It'll be available. And
The best part that I got out of this is this. It's not detectable on any drug test. So anyone can take it. It's safe. It's healthy. I mean, this is great stuff. But the best part, I'll tell you honestly, the best part is the culture. The best part is that family-oriented thing we get together. You know, we're having fun. And Sid mentions it. It's always about after the event that when we hang out, when we learn things from each other. You know, I've learned, I mean, just sitting there listening to Siv, listening to Denmark, listening to Noi and Julie and everyone else talk about what we have right now and where we are going. It's incredible. Oh, by the way, if you want this new Valentis shirt, okay, on the back it has enzyme. You saw that poll. You want? Let me know. I'll tell you where to go and get it, because that's where we're going. And I can't say more than what it is. I'm thankful for each and every one of you. You know, to here's what's all about, ladies and gentlemen. When I'll tell you what this means to me. When I found out that Denmark is going to drive across the country from Houston all the way to this event with no excuses, he made a commitment. He drove. That's the power, and that's what I call all in. Okay, that's a story that's gonna stay with us for years to come. When someone make that commitment and literally drove, you know, incredible number of hours to get here. Okay, I mean, can't beat that, Denmark. I give you all of it for this weekend, my friend, because you made that commitment, you know, to what we have. You made the commitment to our journey, our mission, and you came here. You didn't give yourself excuses, you know. And I'm not saying that everybody else should have come, but I'm saying is, you know, you gotta be committed. You gotta be committed to make the effort. And this is not a Valentis event. This is not a Valentis event whatsoever. It is a retreat on learning how to be healthy. And we learned a lot of things. We met incredible people. And to enjoy 41 acres of land is quite impressive. I mean, you can't beat that. The serenity. You can hear the trees talk back to you. You can hear the birds talk to you. The dogs, the animal, the chicken, the goats, the pigs. And we hiked, and we had a great time hiking, just enjoying that 41 acre. I wish we had more time to hike, but we have an agenda in terms of education. But that's the best part, to hang out with everybody else, where we just did what we did. We just went around. So just understand that's my favorite part. It's always been my favorite part, is we are together as a family. We don't distinguish who's who. We don't tell people what to do. We don't control anybody. We're all adults, and I love that culture, you know. And that's the reason why. And when I sat there, I listened to Sean talk about why he chose Valentis, and it's so heartwarming. It's so heartwarming to have people of this caliber who have some incredible technology and products, and their own products have helped thousands and thousands of people with their testimonial. So these people are very, very successful in their own right. And for them to be so humble and gracious enough to join, be a partner with Valentis, it tells you that, you know, Dave Jordan is the person who started all this, and his heart travels the world. His heart, his humbleness, everything. And that's where we stem from. We are the children of Dave Jordan, per se, because, you know, our heart and our passion goes along exactly with what Dave Jordan and Joyce represent. And so they were talking about when the next event is. I'm gonna tell you right now, it's gonna be sometime October probably of this year. So plan it now. Do not say I can't make it to San Diego. Plan it. If you have to, drive, okay? Because we can't explain or share to you our experiences at this event. We can't. There's no way we can share that with you.
We can share what we learned with you, but we can't explain to you how we felt when we hear Sean talk about Dave Jordan. It was a powerful message. I recorded it, but I have it. It's just a powerful, very meaningful message. And I can tell you this, it's just really, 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 really represents the fact that we're here. We have the right company. We have the right people. We have the right everything right here with Valentis, right here with Sean and Ty and Dr. Tim Harrigan. And I don't want to take much time, but I'm just so excited about what we have. And I even talked to her even longer, where she has a line of product where she can go to Dave and go, here, this is what I want to do. Let's do this. And it can really help a lot of people. I mean, it's just mind blowing. So, you know, if you're thinking about whether or not you want to attend the next, you know, Lumerland event, make a decision now. Make a decision now. They'll announce a date, but they're looking, I think, around October, around there somewhere, because it's cooler. We don't want to be in September in San Diego where it's nice and scorchy hot, 98 degrees. You don't want that, okay? But just understand that, yes, I'm glad I went. It's just, you know, it was great. Here's the best, here's even better is this. It's great when we have no cell signals at all, right? Initially felt kind of stressed about it, but you know what? Not a single ounce of cell signal at all, unless you have Wi-Fi. We did a quick live because, you know, Daryl had to ask permission for the Wi-Fi really quick to call his children. Other than that, he was cut off. We had no cell signal at all whatsoever. And I love that because it's just, you know, we get to enjoy nature. We get to enjoy the surroundings of a 41 acre. There's nothing around there. You can't hear anything for miles, no cars for miles. I mean, we can party all night long, make all the noises, and no one's going to tell us to shut up, this and that, because we're on private property and we can do what we want. And that's beautiful to be a part of, you know, and to have them open their home, open their acreage to us was an amazing thing. So I don't want to say much more. Paulina, thank you very much for having me on here. I just randomly forgot. Oh yeah, a webinar. And there's another one happening starting right now. So thank you again, ladies and gentlemen. Thank you so much. Thank you, Dr. Chi. Yeah, another webinar is coming up. But Sis Hattie, since you're here, can you share a little bit about 2-3 minutes? I know the next webinar is open right now, but if you have time, though, share it หน่อยนึงได้บ่Hattie ยังอยู่บ่ Hello, guys. We're on the road. Sorry, we have two phones going on here. Well, one moment. Oh, let me take out of yours. Sorry, guys. It's echoing. Okay. All right. Yeah, we're driving home. Let me exit out. Sorry. Leave. I got it. All right. Okay. Tum Kaboom is left the building now. We're in the same car. Just ขอบใจทุกคนพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาหาฟัง Hattie มิตรอยากว่า so blessed we get to do what we did. With my family, I took my daughter, she's back there, my husband and me, we decided to go. Siv and his family, Denmark, drove 20-something hours. Shout out to Denmark, shout out to Judiga Travel, Dr. Chi. We all went there, and it is definitely a retreat, a restart. We have amazing stuff, but I love our family, the love that we have for one another, the environment, like Dr. Chi just mentioned, the birds are singing to us, the trees are singing to us, the animal is singing the same tune as us. You know, it's just like amazing. It's just like you have to be there, and having no internet is definitely a step back to nature, a step back. And it's something sometimes we need to do. Appreciate the little thing, grateful for the little things. And the people there, they're so down to earth. They are so humble. And the best part is they do this with a passion, just like us. Their passion align with what we want to do to serve other people. So definitely a retreat that we want to share with everybody. All right, sis, ขอบใจทุกคน Oh, I thought you were หน่อยนึง sorry.
more than 2-3 minutes. Okay, I want to say something like ระหว่าง1 นาที 2 นาทีบ่เคยเห็นว่าครอบครัวใดที่ว่าผัวกับเมียที่ว่าหยอกกันเล่นน้ำกันแบบว่าม่วนอันน่ะซ่านกับเมียแล้วน่ะหยอกกันคือกันกับว่าข่อยกับแพรที่หยอกกัน That's the only time มาบ่เคยเห็นว่าสิมีคำพูดใดคือแนวนั้นแหละดีใจหลายที่ว่าเห็นคนที่ว่าเขาเจ้าอยากซื้อกันกับข่อยหน่อยนึงแต่ว่าก็บ่ฮู้หรอกเฮาบ่คำแพเขาเจ้าบ่ได้เขาเจ้าก็คนผู้ใหญ่ผู้สูงนะเขาเจ้าเป็นคนแบบว่าคนอังคนมีแล้วก็มีหน้ามีตาแต่ว่ายินดีอยู่ที่ว่าเฮาไปเจอเขาแบบว่าคนที่ว่าเขาแอคคือกันกับแบบเฮาอยากเว้าหยังก็เว้าแบบว่าโยกกันแต่ก็โยกแบบสบายๆแล้วพวกก็มีขึ้นไปสเตจนำกันแล้วก็ยังโยกกันซื่ออยู่แบบว่า they're like I love those people they like คือกันกับไฟนะคือกันกับว่าอยากคือกันกับว่าไฟกับเมียไฟแบบว่าเฮาเฮ็ดหยังก็โยกกันตามสมัยเฮ็ดเวียกเขาก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าจริงจังหลายเฮาก็ควรมีเวลาให้กันเด้แล้วก็โยกกันแบบว่าit's business you know เฮ็ด the way เขาอยากเฮ็ดแนวใดเขาก็เฮ็ดคันแบบว่าคือดร.ชีว่าผู้ใดก็ใหญ่แล้วฮู้บ่ว่าเฮาบ่ควรสิบอกกันใครอยากเฮ็ดหยังเขาก็ฮู้เองแล้วอันนั้นคือเห็นกับเราเว้าแหละแบบว่า you know เขาใหญ่แล้วผู้วิธีเนี่ยสิเฮ็ดแนวใดดีเขาก็เฮ็ดเอาโอเคขับรถอยู่ขอบใจเด้อทุกคนโอเค thank you bye ขอบใจ Bye. Thank you for showing. You guys are so cute, so sweet couple. ขอบใจหลายๆ All right, we're gonna close down the meeting because สิขอไปซิ่งต่อ Bye. Drive safe, everybody. ขอบใจทุกคน Next Sunday we have a lot of surprise. Okay, ทีมงาน you gotta come in. พาเลน่ามี surprise จากเมืองลาวอีก So see you guys next Sunday. I love you all. Bye bye.